ตัวนะครับที่สถานีเชียงลาดพร้าวที่สถานีเชียงลาดพร้าวชานกระดาษที่2เป็นขบวนรถธรรมดาเพื่อขึ้นขบวนที่2ส่วนสถานีของพุทธาสถานีบางพลีเป็นสถานีต่อไปครับไม่รู้เรื่องสามีพ่อไม่รู้เรื่องถึงจะมาห้ามเนาะ
ซึ่งล่องปลาจากสถานีกรุงเทพเข้าเทียบชานชาลาที่ 3 ครับเชียงมากน้อยที่สถานีเชียงมากน้อยชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ล่องขบวนที่ 2